ะฉะนั้นพื้นที่หลักก็คือเลือดนะคะทำงานตลอดเวลาพื้นที่หลักที่2คือลำไส้เพราะว่าพวกเราเนี่ยทานอาหารกันวันละ3 มื้อมีท่านใดทานเกินไหมคะ5 มื้อ7 มื้อแล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นการดูดซึมของสารอาหารทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ลำไส้การตกค้างของอาหารเก่าในมื้อก่อนก็จะอยู่ที่ลำไส้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นผนังของลำไส้เนี่ยเวลาที่เราเห็นเป็นไส้ของคนในท้องเล็กๆแบบนี้มันมีความยาวถึง27 ฟุตหรือว่าประมาณ8 เมตรครึ่งที่อยู่ในท้องของทุกท่านเพราะฉะนั้นมันยาวขนาดนี้เนี่ยแม้กระทั่งสายยางที่เราฉีดเพื่อล้างนะคะสนามหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ไปสักปีหนึ่งมีตะไคร่ขึ้นไหมคะ2 ปีดำปีเคยมีบ้านใครใช้สายยางมา30 ปีไหมคะไม่เคยนะคะเพราะมันดำเป็นตะกอนแม้กระทั่งน้ำประปาที่เราคิดว่าสะอาดมันก็สร้างตะกอนได้เพราะฉะนั้นในลำไส้ของคนที่เราคิดว่าสะอาดเนี่ยมันก็จะมีตะกอนแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆว่าคนนี้เนี่ยลำไส้ดีไม่ดีนะคะ1สังเกตในแง่ของลมหายใจของเขาว่าเหม็นไหม2ดูที่หน้านะคะถ้าผิวพรรณสะอาดดีนะคะรูขุมขนไม่มีจุดดำแสดงว่าลำไส้ยังไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะแต่ถ้าคนไหนที่คุยด้วยแล้วไปกลิ่นไส้เน่ามีกลิ่นตัวนะคะตามตัวอันที่2คือเวลาเขาเรอจะเหม็นมากหรือให้เขาสังเกตจากผายลมเพราะฉะนั้นถ้าผายลมออกมาเหม็นแสดงว่าข้างในเหม็นไหมคะเหม็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเรามีนะล้างลำไส้ใหม่ล่าสุดไม่ต้องสวดทานไป3 วันแรกเนี่ยไอเหม็นที่สุดในร่างกายเนี่ยออกมามันเหม็นเท่าอายุจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นพอมันเหม็นออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยร่างกายเอาของเน่าๆออกนะคะประมาณวันที่7 วันที่8เนี่ยผายลมเนี่ยไม่เหม็นเลยนะคะอันนี้คือมั่นใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านพูดได้เต็มปากเพราะว่าเวลาที่เราความเน่าออกหมดร่างกายมันจะสะอาดพอสะอาดปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับเราได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นตัวของ Nature Tea เนี่ยจะมีความแตกต่างจากยาระบายในท้องตลาดนะคะตัวข้างกล่องของ Nature Tea เนี่ยเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องระบุตามที่อย.กำหนดนิดนึงก็คือว่าของเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคำว่า Tea นะคะ Nature Tea หรือว่าชาฝรั่งเนี่ยอะไรก็ตามที่แม้กระทั่งใบไม้ดอกไม้ที่เอาไปชงกับน้ำร้อนเขาจะเรียกว่าทีหมดเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคาเฟอีนนึกออกใช่ไหมคะมันไม่ใช่ชาอย่างที่บ้านเราคิดกันทีนี้ Nature Tea เนี่ยมันคือสมุนไพรแบบธรรมชาติทั้งหมดคือ9 ชนิดหลักๆคือมาร์ชเมลโล่ท่านต้องจำให้ได้ว่ามันคือมาร์ชเมลโล่เป็นตัวหลักแล้วก็มีคาโมไมล์นะคะคาโมไมล์เองเนี่ยเป็นตัวที่แก้อักเสบได้ดีเพราะนั้นถ้าคนนั้นเนี่ยมีปัญหาการอักเสบในช่องท้องนะคะมีการหมักมีการเน่าคาโมไมล์จะรักษาได้ดีส่วนมาร์ชเมลโล่จะเป็นตัวที่ใช้ในแง่ของการขับเมือกนะคะไม่ว่าจะเป็นเมือกที่อยู่ในหลอดลมนะคะเมือกที่อยู่ในลำไส้อะไรก็ตามที่เป็นเมือกเขาจะช่วยให้มันนิ่มตัวแล้วก็ให้เนื้อของเราเนี่ยค่ะสร้างเมือกใหม่ที่มันใสขึ้นแล้วก็มันจะดันเมือกเก่าที่เป็นตะกอนแข็งๆเนี่ยหลุดออกมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแตกต่างจากภายนอกสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นพวกชาระมิงชาฟิตเนสทั้งหลายที่ท่านเห็นในท้องตลาดพวกนั้นก็จะใช้เซนน่าตัวเดียวก็คือมะขามแขกปัญหาคือใช้สิ่งเดียวเพื่อวัตถุประสงค์เรื่องเดียวมันต้องใช้ปริมาณที่เยอะพอกินไปนานๆปุ๊บร่างกายติดเซนน่านะคะกินไปมากๆปุ๊บลำไส้เสียสภาพพอถึงวันหนึ่ง3 ปีลำไส้จะชาแล้วก็ไม่ทำงานอีกเลยสุดท้ายหมออาจจะต้องตัดลำไส้ออกประมาณสัก2 ฟุตเพื่อตัดต่อลำไส้ใหม่นะคะอันนั้นคือข้อเสียของในท้องตลาดแต่ตัวนั้นไม่ใช่ดีท็อกซ์เพราะว่าอะไรคนที่กินเซนน่าแบบนั้นเป็นประจำหน้าตายังหมองคล้ำอยู่กลิ่นตัวยังมีอยู่แสดงว่าสารพิษไม่ได้ลดลงนะคะแต่ของเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเป็นชาดีท็อกซ์คำว่าดีท็อกซ์คือการล้างสารพิษอะไรก็ตามที่เป็นอาการของการมีสารพิษสะสมมันจะลดลงแต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยถ้าท่านไปเจอคนที่ติดยาระบายมาก่อนนะคะอาจจะต้องใช้วิธีการสลับวันกับเขาไปก่อนเพราะว่าการเลิกยาระบายแบบกระทันหันของเขานะคะแล้วมาใช้ตัวที่ในแง่สรรพคุณในการระบายของเราเนี่ยไม่เยอะมากนะคะเราต้องการคลายเมือกเราไม่ได้ต้องการระบายแบบนั้นเพราะฉะนั้นการคลายเมือกเนี่ยต่อให้ถ่ายแบบท้องเสียแบบวันแรกเมือกก็หลุดออกไม่หมดนะคะแต่ว่าลำไส้เนี่ยมันจะบวมแทนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือต้องให้เวลาในการขับเมือกของเขาอันนี้คือสิ่งที่มันถึงจะช่วยได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกท่านไปเจอชาแบบนั้นภายนอกท่านบอกได้เลยแต่นั้นไม่ใช่ชาล้างพิษมันเป็นแค่ยาระบายแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นชาที่เพื่อล้างสารพิษในลำไส้
นะคะเพราะฉะนั้นท่านสามารถกินสลับวันกับพวกยาระบายของเขาไปก่อนได้ในช่วงแรกนะคะอย่าเพิ่งไปหยุดแบบยาระบายที่รุนแรงของเขาหรือบางคนอาจจะไปเจอคนที่กินยาระบายแบบประเภท10 เม็ดซึ่งคนปกติก็กิน2 เม็ดแบบนั้นคือลำไส้มันพังไปแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าคอร์สในเรื่องของการฟื้นฟูลำไส้แทนเขาเรียกว่าพวกนั้นเป็นพวกลำไส้แห้งเราต้องมาฟื้นเขาโดยการฟื้นเชื้อในลำไส้ใหม่พื้นความนุ่มในลำไส้ของเขาใหม่ด้วยการใช้ไบโอไซทูผสมกับยาคูหรือว่าโยเกิร์ตแล้วให้เขาทานเพื่อสร้างไฟเบอร์กับเชื้อนะคะประมาณ1 เดือนลำไส้จะกลับมานุ่มนะคะแล้วต่อไปเขาก็สามารถขับถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องมีชาระบายช่วยเพราะฉะนั้นในส่วนเนเจอร์ทีเนี่ยออนจะชอบมากเพราะว่า1รสชาติดีหอมนะคะใช้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้กับลูกค้าท่านต้องถามมองหน้าแล้วถามก่อนเวลาส่งให้เสร็จอย่าเพิ่งให้ไปเลยนะคะจับมือแล้วถามถ่ายง่ายหรือว่าถ่ายยากนะคะสำคัญนะคะถ้าท่านไม่มั่นใจเอาแนะนำว่าให้ซื้อเป็นใบปลิวเล็กๆของ Nature Tea ค่ะเสียบลงไปในกล่องแล้วใส่เบอร์โทรของท่านไปเลยเพราะว่าในใบปลิวเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับในหนังสือแคตตาล็อกนะคะเป็นใบปลิวเล็กๆในนั้นจะบอกเลยว่าถ้าถ่ายง่ายแช่แค่ 1-2 นาทีเพราะคนถ่ายง่ายเราไม่ต้องการไปกระตุ้นนะคะใน Nature Tea เนี่ยมันจะมีสมุนไพรทั้งหมด9 ชนิดแรกคือมาร์ชเมลโล่เป็นรากไม่มีสีนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขับเมือกที่แท้จริงแต่ทีนี้พอเราแช่นานขึ้นนะคะตัวที่มีสีจะเริ่มละลายออกมาเพราะฉะนั้นเวลาแช่มากขึ้นนะคะนาทีที่3 4 5 6เป็นต้นไปตัวเซนนาบัคทอนซึ่งเป็นตัวยาระบายเนี่ยมันจะลายออกมาทีหลังเพราะฉะนั้นเราตั้งเวลาได้ท่านถ้าเจอคนถ่ายง่าย 1-2 นาทีเพื่อล้างเมือกถูกไหมคะแต่ถ้าเจอคนถ่ายยากท้องผูกแช่นานขึ้นเพื่อให้ตัวที่เป็นช่วยระบายละลายออกมาสีมันถึงจะเข้มเพราะฉะนั้นต้องใช้ให้ดีนะคะถามจับมือถามนิดเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นในคนที่เคยสวนมาก่อนเคยเจอใช่ไหมคะสวนทวารมาก่อนถ้าเขาสวนทวารมาก่อนเนี่ยช่วงล่างสะอาดแค่2 ฟุตนะคะอีก25 ฟุตยังเน่าอยู่นะคะก็ให้เขาดื่มชาของเราแต่ว่าใช้เวลาแค่7 วันสำหรับการเริ่มต้นสะ